เจาะลึกอาณาจักรกุไทยอาณาจักรเก่าแก่ที่สุดในอินโดนีเซียเชื่อว่าหลายๆคนอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับอาณาจักรนี้เช่นเดียวกับแอดวันนี้แอดจะนำข้อมูลแบบเจาะลึกมาเล่าให้ฟังคนชอบอ่านเรื่องคนโบราณแบบลึกๆเขารู้กันวันนี้แอดจะนำเนื้อหาที่มาที่ไปเกี่ยวกับอาณาจักรกุไทยมาตาปุระลงลึกแบบละเอียดครับอาณาจักรกุไทยเป็นอาณาจักรฮินดูในหมู่เกาะซึ่งเป็นอาณาจักรหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดในอินโดนีเซียอาณาจักรกุไทยสันนิษฐานว่าก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 4 ประมาณคริสตศักราช 400 ซึ่งการดำรงอยู่ของอาณาจักรกุไทยนั้นถูกค้นพบโดยเสาจารึกรูปยูปา7 เสาในโมราคามานเขตกุไทยเคอร์ตาในกาลิมันตันตะวันออกประเทศอินโดนีเซียราชอาณาจักรตั้งอยู่ในโมราคามานกาลิมันตันตะวันออกโดยเฉพาะที่ต้นน้ำลำธารของแม่น้ำหาคำชื่อคูไตมาจากในจารึกเขียนภาษาปัลลวะของศาสนาฮินดูหมายถึงของขวัญสำหรับนักบวชพราหมณ์พบจารึกที่บ่งบอกถึงความมีอยู่ของอาณาจักรจากฐานที่ถูกสร้างขึ้นในคริสตวรรษที่ 4 วัฒนธรรมของศาสนาเหล่านี้ถูกนำเข้ามาในอินโดนีเซียประมาณศตวรรษที่ 2 หรือ 4 ตามลำดับยุคของอาณาจักรคูไทยมอร์เทดิพิเรเริ่มขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้ามุลวรมานในศตวรรษที่ 4 ขยายออกไปในเมืองโมราคามานริมแม่น้ำหาคำและปกครองโดยราชามูลวรมันประชากรอาศัยอยู่ได้ดีและสงบสุขในคริสตวรรษที่ 13 มีเกบาตารันอยู่ภายใต้อาณาจักรมัชปาหิตนำโดยราเดนโกเอซูมายึดอจิบาตาราอากรุงเทวาสักติอีกชื่อบาตารากาตาเนการาในตันจุงกูเตและต่อมากลายเป็นอาณาจักรภายใต้อาณาจักรในบัญจาจนกระทั่งยุคล่าอาณานิคมที่เปลี่ยนแปลงอาณาเขตอันศักดิ์สิทธิ์กุไตกาตาเนการากลายเป็นสุลต่านของกุไตกาตาเนการาอิงมาตาดิปุราและเป็นชื่อของสุลต่านอาจิมูฮัมหมัดอิดริสสุลต่านคนแรกหลังจากที่อำนาจของอาณานิคมสิ้นสุดลงและอินโดนีเซียก็ได้รับเอกราชจากนั้นรัฐบาลก็ฟื้นขึ้นมาโดยการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของกันและกันในปี 2001 พิธีตามประเพณีมูลาวามันโมราคามันเซเรามหาราชาศรีนาราประดิษฐาหวังสวามานได้เข้ายึดครองบัลลังก์แห่งมหาราชาในอาณาจักรกฎหมายจารีตประเพณีกษัตริย์กุไตมูลาวรมันซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่โมราคามานสุลต่านแห่งกุไตกาตาเนการได้จัดพิธีตามประเพณีของเมื่อวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2544 โดยแต่งตั้งสุลต่านชื่อสุลต่านอาจิมูฮัมหมัดซาเลหุดินที่ 2 ซึ่งประจำอยู่ที่เต็งการองวัฒนธรรมของอาณาจักรกุไตกลับสู่รัชทายาทเพื่อพัฒนาวัฒนธรรมของหมู่เกาะคูไทจึงเป็นที่รู้จักในต่างแดนกุไตมีต้นกำเนิดมาจากเมืองมัคคะทาในแคว้นมกาธาชมพูทวีปประเทศอินเดียในปัจจุบันจักรพรรดิซุงกาแห่งอินเดียโค่นกษัตริย์กูไตลงลำดับวงตระกูลของกูไทมูลาวามาน King Gai Kutai Mulawarman มหาราชาศรีกุดังกาในหนังสือโกตาสวาลาลำดับวงตระกูลในแคว้นมกาธาชมพูทวีปเริ่มต้นจากจักรวรรดิชุงกาที่มีอำนาจตั้งแต่ปี 185 ก่อนคริสตศักราช 73 ก่อนคริสตศักราชจักรวรรดิชุงกาสันสกฤตเป็นราชวงศ์มัคคะทาซึ่งปกครองอินเดียตอนกลางและตะวันออกทางเหนือชุงกาก่อตั้งขึ้นหลังจากการล่มสลายของราชวงศ์เมารยันเมืองหลวงของชุงกาคือปาตลีบุตรต่อมาชุงกาถูกแทนที่ด้วยราชวงศ์มคธาในอินเดียตอนกลางและตะวันออกประมาณ 73 ปีก่อนคริสตศักราชในประวัติศาสตร์เทมโบของอาณาจักรคูไทมิลเวอร์เมินกษัตริย์แห่งอาณาจักรชุงกากลายเป็นกษัตริย์และสร้างราชวงศ์วรมันหรือราชวงศ์วอร์เมินเทพเจ้าหมู่เกาะลำดับวงตระกูลนี้ในสมัยราชวงศ์เมารันในรัฐบาลของศรีมหาราชาพริหัทรีในอาณาจักรมากาดาซึ่งเป็นเมืองหลวงของดิเปตาลิปุตราในอินเดียปัจจุบันผู้ต่อสู้กับมหาเสนาพาธีปุษยมิตราผู้ก่อตั้งราชวงศ์สุงคะเป็นผู้ให้กำเนิดมหาราชาอัคคณิมิตรสร้างเมืองวิสิดาและทายาทชื่อวาสุมาหุนมิโตรกาผู้เป็นหัวหอกในอัตวังคะผู้ให้กำเนิดราชวงศ์สุงคะและให้กำเนิดกษัตริย์แห่งอัคคณิมิตรสร้างเมืองวิสิดาและทายาทของเธอชื่อวาสุมาอินมากาดากษัตริย์ในหมู่เกาะเริ่มจากจักรพรรดิปุษยมิตราสุงคะในช่วง 185-149 ปีก่อนคริสตศักราชอัคนิมิตราในช่วง 149-141 ปีก่อนคริสตศักราชวสุจยสถานในช่วง 141-131 ปีก่อนคริสตศักราชวาสุมิตราในช่วง 131-112 ปีก่อนคริสตศักราชอันธรกาในช่วง 124-120 ปีก่อนคริสตศักราชปุลินทกาในช่วง 122-111 ปีก่อนคริสตศักราชโคสะวัชรมิตรภคพัทเทวพูตในช่วง 83-73 ปีก่อนคริสตกาลผู้ให้กำเนิดมิโตรคะจักรพรรดิสูงมีเชื้อสายชื่อมิโตรกาผู้ให้กำเนิดภรรยาอัฐวังกาพี่ใหญ่พระเจ้าทวรมันที่ 7 ราเชนทรมันขึ้นมาเป็นกษัตริย์ในกัมพูชา
2. กุดังกามหาราชาศรีกุดังกามาเป็นกษัตริย์แห่งนารัตวิวากาลิมันตัน 3. ปุตรีสปาติกนาวาอภิเษกสมรสกับกษัตริย์เมืองสลกเนการาเทวาวามานที่ 8 สุนทปุระวาชวาตะวันตกกลายเป็นบันเตินอาณาจักรสักการะนำโดยกษัตริย์ที่เรียกว่าผู้ต่อต้านอาณาจักรสักการะทำสงครามกับอาณาจักรกูไทมาปุระปูอาณาจักรสักการะได้รับความช่วยเหลือจากชายชื่อสัมบุราไกมินักในกูไตมาตาปุระและรัฐที่ชื่อทาบาลารึงหรือทานาบุมบุงราตูในบันทึกเรื่องเนโรยงกูไตใช้ชื่อเตบาลาริอุงอาณาจักรสักการะทำสงครามชนะอาณาจักรกูไทมาปุระปูและเปลี่ยนชื่อเป็นอาณาจักรกูไทกาตาเนการาประเทศนี้บรรยายไว้ในคูไทนิโรยงซึ่งบอกในอดีตชื่อที่ดินราทูบัมบังในเรื่องราวการสร้างดินแดนพลังซอกเกอร์พร้อมด้วยพระราชวังที่เรียกว่าเรียงหอนพร้อมด้วยเซเนพอทีและฮิลูเบอร์แลงและอ้างอิงจากเพเลอร์สธานาที่ทายาทของตันปิฮาตูอภิเษกกับราชอำนาจของหลี่ยี่ในเวลาต่อมาทายาทของจักรพรรดิฟูนันเป็นทูตการค้าชื่อกาดงกาซึ่งชายหนุ่มชื่อเกอลิงหรือกลิงคนหนึ่งชื่อคิมลูกชายของสุริยาเทพแห่งดวงอาทิตย์โดยใช้ชื่อว่าวังสาเกตะชื่อนี้เป็นที่รู้จักในชื่อมหาราชาสีอักวามันซึ่งเป็นทายาทของโอรสของเบรอเธอซึ่งขึ้นเป็นกษัตริย์ในเมืองเซเลเคเนเกเรในแหลมธานาซุนดาปุระวาส่วนบรรดากษัตริย์ในคูไตในเนโรยองได้แก่ 1. ตันมินักสัมบูราไกบุตรชายของตันมัมปี 2. แทนเมมพีแต่งงานกับพิวอันเทฮอนีให้กำเนิดบุตรชื่อแทนพิฮอทู 3. แทนพิฮอทูแต่งงานกับพิวอันพิวทรีทัมบาวมีลูกชายชื่อแทนเมราแทม 4. แทนมีแทมมีลูกชื่อแทนเทมเบอัต 5. แทนเทมเบอัตมีลูกชายชื่อแทนแซแดง 6. แทนแซแดงมีลูกสาวที่มีชื่อเจ้าหญิงปวนกัมโบคิวเจ้าหญิงกาบกเจ้าหญิงกาบกอภิเษกสมรสกับพี่ชายคิงแคมมหาราชาศรีกุดังกากษัตริย์ประวาธรรมซาดิวามาลายาทรงเป็นพระราชโอรสของกษัตริย์สลากในการเทลมันที่ 8 ในหนังสือประวัติศาสตร์เกลานาของสากาซุนดาสากาซุนดาไปอินโดนีเซียในศตวรรษที่ 3เป็นเวลาหลายพันปีโดยออกจากชมพูทวีปคืออินเดียปัจจุบันหนังสือประวัติศาสตร์เกลานาสากาซุนดามหาราชาอัควานมันพระราชโอรสของพระเจ้าสลกเนการาเทวามันที่ 8ประบูทรมวิระยะเทวามันสาลกภูวนะ 1. ทายาทสายมหาปุตรีเทวีมินาวตีถือครองอิสวารีตุงกันเปติวีวามันเทวีแต่งงานกับมหาเรศีจากวัมสาสาลันกายนะในพานตาราชาทารูมาเนการาถือครองมหาราชาชยสิงคาวะมันราชาดิรจากูรูดามาปุรุซาปกครองระหว่างคริสตศักราช 358-382 ในเมืองหลวงสิงคโปร์มีลูกมหาราชาราชเรศีทยราชากระหม่อมที่ 2ครองปีคริสตศักราช 382-395 มหาราชาปุรณวรมันราชาตารุมาเนการะที่ 3ปกครองตั้งแต่คศ 395-434 พี่มหาราชาปุรณวานมันมาจากคุณแม่อีกคนมหาเทวีหรินารมันเทวีมีสามีกับพ่อค้าผู้มั่งคั่งส่วนจันทนมันกลายเป็นเอกอัครราชทูตอาณาจักรทารุมาเนการะในประเทศจีนสำหรับน้องสาวคนอื่นๆได้แก่เกจวมันกลายเป็นทูตของอาณาจักรทารุมาเนการะในเกาะสุมาตราปัทมวามันเอกอัครราชทูตแห่งอาณาจักรตารุมาเนการาประจำศรีลังกาพระบรุณวันขึ้นเป็นรัฐมนตรีผู้บัญชาการทะเลในตารุมาเนการาสุเครตวันขึ้นเป็นผู้พิพากษาแห่งอาณาจักรในตารุมานาการะทายาทที่ 2ทายาทสายมหาราชาอัควาวามันปริญญาวังเสเกตซึ่งอภิเษกสมรสกับพระโอรสของมหาราชสีกุดังกาชื่อมหาสุรีเทวิการีให้กำเนิดบุตรชาย3 คนบุตรชาย3 คนกลายเป็นกษัตริย์ที่เขียนประวัติศาสตร์บนจารึกยุพานั้นเองทายาทที่ 3ทายาทสายมหาปุตรีเทวีอินดารีอภิเษกสมรสกับมหาเรศีสันตุนุผู้สร้างหมู่บ้านริมฝั่งแม่น้ำจิเรบอนตั้งชื่อให้ว่าอินราประหัสตะมีชื่อว่ามาอุนเซรีมซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับบริเวณดังกล่าวแม่น้ำอินทรรกิลาและจิเรบอนที่ไหลผ่านบริเวณของตนได้รับมอบให้ชื่อกังกนาดีต่อมาอาณาจักรอินทรประหัสได้พัฒนาเป็นอาณาจักรใหญ่มหาเรศีสันตนุขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์พระองค์แรกด้วยพระอิสริยศเป็นอินทรสกาลาเกรตบัวนะจายซาเดียนากราเป็นผู้สืบทอดต่อจากมหาเรศีสันตานุในอาณาจักรอินทรเพรสเตอร์ซึ่งพระเจ้าชัยสัตยานาครได้ขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ที่ 2แห่งอินทรประหตพระองค์เป็นพระราชโอรสองค์หัวปีของจักรพรรดินีอินในลำดับพงศาวดารพระองค์ยังเป็นพระราชนัดดาของจักรพรรดินีพระเจ้าตรุมนกรณกล่าวที่ 1และยังเป็นหลานชายของมหาราชาอัควานมันมหาราชกุไตซึ่งเป็นลูกสะใภ้ของศรีกุดังคะในรัตนวิภากาลิมันตันด้วยอำนาจของปุรณวันมหาราชาราชรุมานาคราที่ 3ประวัติศาสตร์นี้จึงสร้างพระราชวังปากุงวาตีและชาวกุไตจากนั้นจึงสถาปนาอาณาจักรต่างๆขึ้นในชวากลางและชวาตะวันตกผ่านทางอาณาจักรอินทรประหัตตาและบันเตน
และชาวคูไตได้รับการยอมรับโดยใช้ภาษางาปักพี่น้องเทวาอารมันที่ 7คือเดงนาโกปาลาจาเยงรานาและลูกๆของปุตรีคานทารีเลงการาเทวีเทวาวรมันที่ 6แต่งงานกับเจ้าหญิงพานตนาการีเทวามันที่ 7ภรรยาหญิงชื่อเจ้าหญิงแคนราโลคานาซึ่งลดตำแหน่งพระมหากษัตริย์แห่งทิปาการุยังสุมาตราและกษัตริย์มาเลในจัมบีและกษัตริย์แห่งจัมบีเป็นสุลต่านในภายหลังมาเลในจัมบีและมาเลเซียเป็นหมู่เกาะของหมู่เกาะมาเลมหาราชาดิราชจาชัยวรมันอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงมหาราชาศรีจุฑามานิวามาเทวาในพระเจ้าศรีวิชัยในศรีกุนตังมหาเมรุในเกาะสุมาตราทรงขึ้นเป็นกษัตริย์ที่นั่นโดยมีพระอิสริยยศเป็นมหาราชาศรีมารวิชัยยตุงคะในรัชสมัยของมหาราชาเซนดราเทพเจ้าแห่งสงครามคศ972ถึง1020ผู้ให้กำเนิดมหาราชาประบูมุลาตุงกันเทวาปกครองกุไตในมาตปุระตั้งแต่คศ1020ถึง1069มหาราชานาลาอินทราเทวาผู้ให้กำเนิดอจิปุตรีพิดาราปุติซึ่งต่อมากลายเป็นมหาราตูกุไตในมาตปุระโดยมียศเป็นมหาราตูมายังมูลาวานีผู้ต่อสู้กับเจ้าชายจีนเนื่องจากความแตกต่างในทาทาครมะประเพณีดั้งเดิมมหาบุตรีนิลาเปอร์กัสติวาติตีอภิเษกสมรสกับพระเจ้าปักวันปัจจรันพระนามว่าฮิงมินเลดเวสีซึ่งดำรงตำแหน่งกษัตริย์วิษณุเทวาตามุรติในปีคริสตศักราช1030มหาราชาอินทรามูเลียตุงกาวานมานเทวาขึ้นเป็นกษัตริย์คูไตในมาตาปุระและประวัติความเป็นมาของรัชสมัยของมหาราชานาลาพระอินทร์ขึ้นครองราชย์ระหว่างปีคศ1069ถึง1117และถูกแทนที่โดยพระธิดาของพระองค์มหาราตูมายังมูลวารณีขึ้นครองราชย์1117ถึง1166และถูกแทนที่โดยพระอนุชาของมหาราชาพระอินทร์มูเลียตุงกาวามันเทวาตั้งแต่ปีคศ1166ถึง1214มหาราชาศรีลังกาเทวทาขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งคูไตในมาตาปุระมุรากามันให้กำเนิดมหาราชาแก่พรานาตุงกาขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งคูไตในมาตาปุระและอดินทาเจ้าหญิงพระนามว่ามหาบุตรีนาเทวีเกณฑ์คานาปุรีภริยาโดยลิงบงกันฐานะนามแฝงสังกาเรียกเกบอนปุตรากาบองกันและภริยากระบงเกกเป็นโอรสของกษัตริย์ดายักบงกันเบนูอากอิสุยที่แม่น้ำโองซึ่งมีกษัตริย์ทรงพระนามว่าฮิรงโสกะจริงๆแล้วยังมีมรดกกูไตมากมายเช่นหมวกสร้อยคอมุ้งสีเหลืองเป็นต้นโบราณวัตถุต่างๆเหล่านี้เป็นโบราณวัตถุของกูไตนักประวัติศาสตร์มองว่าผู้ก่อตั้งโดยกุดังกามาจากปากอ่าวสยามอยู่ทางตอนใต้จีนหรืออาณาจักรกัมพูชามีชื่อว่ากุดังกาเป็นวัตถุที่ประกอบขึ้นเป็นประวัติศาสตร์ของอาณาจักรไกรกุเตปุงมงกุฎจากอาณาจักรคูไททำด้วยทองคำหนัก 1.9 กิโลกรัมสร้อยคอคูไตเป็นสร้อยคอทองคำหนัก170กรัมตกแต่งด้วยจี้รูปนูนเรื่องรามเกียรติ์เป็นหนึ่งในคุณลักษณะของอาณาจักรคูไทมาจากชมพูทวีปอินเดียปัจจุบันมีเพียง2เส้นในโลกสร้อยคอแรกตั้งอยู่ในอินเดียและแห่งที่2อยู่ในพิพิธภัณฑ์มูลาวามันดาบกษัตริย์คูไตดาบนี้ทำจากวัสดุทองคำแข็งบนสายบังเหียนของดาบมีการแกะสลักเสือเตรียมกินกระโจนเข้าหาศัตรูในขณะที่ปลายส่งดาบตกแต่งด้วยรูปจระเข้แกะสลักดาบเล่มนี้ดำรงอยู่และเก็บรักษาไว้จนถึงทุกวันนี้เต่าทองนี่เป็นหนึ่งในโบราณวัตถุทางประวัติศาสตร์ของอาณาจักรคูไทเป็นหนึ่งในวัตถุที่นำเสนอโดยเจ้าชายผู้มาจากอาณาจักรจีนและมอบให้กับเจ้าหญิงอจิบิดดาราปูตเจ้าชายได้พระราชทานสิ่งของพิเศษต่างๆมากมายเพื่อพิสูจน์ความจริงจังของเขาที่ต้องการแต่งงานกับเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรนั้นไหอุมบุกิจมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจักรพรรดิหนึ่งจักรพรรดินีเป็นพระกุมารหญิงซึ่งพบประสูติที่ของที่ลอยอยู่ในมัดไม้ไผ่ที่ชาวบ้านพบสิ่งพิเศษเกี่ยวกับของไม่ได้มีเพียงเด็กผู้หญิงเท่านั้นแต่ยังมีไข่ไก่ซึ่งตอนนี้กลายเป็นเครียสทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับอาณาจักรกูไทที่มีบันทึกไว้ในชมพูทวีปประเทศอินเดียปัจจุบันจะได้รู้ที่มาที่ไปของคำว่าคูไทของอาณาจักรนี้แต่สิ่งที่ได้รับรู้เพิ่มขึ้นคือมีอาณาจักรคำว่าไทยคูไทในสมัยโบราณที่ชมพูทวีปอยู่จริงเรื่องในตำนานมันน่าค้นหาจริงๆขอบคุณที่ติดตามและรับชมเสมอมา